คันนี้รถที่บ้านครับเป็นเครื่อง TD27เครื่อง27แล้วก็ใส่เทอร์โบของ Z18 เหมือนกันนะครับติดมาหลายปีแล้วก็ยังใช้งานได้ดี